ตอนนี้ผมก็ปลูกชะอมใส่เข่งไว้นะครับเข่งที่เหลือๆเรานะครับที่ไม่ได้ใช้มันทำให้เราประหยัดพื้นที่ด้วยครับเคลื่อนย้ายก็ง่ายปลูกสัก4-5 ต้นก็ได้กินแล้วตามบริเวณบ้านแล้วเคลื่อนย้ายง่ายด้วยเราจะปลูกใส่เข่งหรือปลูกใส่กระสอบก็ได้ครับสำหรับชะอมนะครับก็เริ่มแทงยอดกันหมดแล้วตอนนี้ผมปลูกไว้ข้างๆบ้านครับตัวนี้จะเป็นชะอมเกษตรนะครับไม่ใช่ชะอมพื้นบ้านลองดูพื้นที่นะครับผมปลูกใส่เข่งแล้วมันจะเคลื่อนย้ายง่ายครับ